ในปี 1947 มองลงไปยังผืนอินเดียที่กว้างใหญ่ราวกับทวีปหนึ่ง ทุกอย่างดูสงบ แม่น้ำสินธุคดเคี้ยวราวงูยักษ์ นาข้าวสลับกับทะเลทราย ป้อมปราการโบราณตั้งตระหง่านอยู่ตามเมืองใหญ่ แต่ถ้าคุณก้าวลงไปใกล้ๆ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงที่ผสมปนกันจนแทบจะแยกไม่ออก เสียงภาษาหลายร้อยภาษา เสียงวัด เสียงมัสยิด เสียงตลาด เสียงคนจากทุกศาสนาที่อยู่ปะปนกันมาหลายร้อยปีจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน นี่คืออินเดีย ดินแดนที่ใหญ่เกินจะควบคุม แต่ก็สำคัญเกินกว่าจะปล่อยให้วุ่นวายเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด เมื่อความต้องการเอกราชเริ่มเข้มข้นขึ้น อังกฤษรู้ว่าตนไม่อาจจะยื้อเวลาต่อไปได้อีก ในสภาลอนดอนพวกเขาถกเถียงกันถึงวิธีถอนตัวจากอินเดียอย่างรวดเร็วที่สุด ทรัพยากรหมดลง กองกำลังทั่วโลกกระจัดกระจาย และอังกฤษไม่เหลือกำลังพอจะบริหารประเทศที่มีประชากรเกือบครึ่งพันล้านคนอีกต่อไป การประกาศว่าพวกเขาจะออกจากอินเดียในปี 1947 จึงเหมือนการดึงสลักไกปืนที่ลั่นมานาน ความขัดแย้งทางศาสนาปะทุขึ้นทันทีในหลายเมือง ราวกับเปลวไฟลุกจากเชื้อฟืนที่สะสมไว้มานาน ดังนั้นในปี 1947 อังกฤษจึงประกาศว่าเราจะออกจากอินเดียในปีนี้ มันคือประกาศสั้นๆที่ทำให้อนุทวีปทั้งใบคล้ายจะหยุดหายใจในวินาทีนั้นเอง เพราะคำถามต่อมาหนักยิ่งกว่า แล้วจะทำยังไงกับผู้คนที่ปะปนกันอยู่ทุกที่ ฮินดู มุสลิม ซิกอยู่รวมกันแบบแยกไม่ออก หมู่บ้านหนึ่งเป็นฮินดู อีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นมุสลิม อยู่ห่างกันแค่ทุ่งข้าว ครอบครัวบางบ้านก็แต่งงานข้ามศาสนามานับไม่ถ้วน มันเหมือนการมีเส้นได้หลายร้อยเส้นถักกันจนแน่น แล้วจู่ๆก็มีคนสั่งว่าแยกสองสีออกจากกัน เอาเลยตอนนี้ ภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่การเมืองในเวลานั้นบีบให้ต้องเลือก พรรคคองเกรสที่นำโดยเนรูอยากให้ประเทศใหม่เป็นอินเดียหนึ่งเดียวที่ทุกศาสนาอยู่ร่วมกัน แต่มูฮัมหมัดอาลีจินนาผู้นำมุสลิมเชื่อว่าในอินเดียที่มีชาวฮินดูเป็นส่วนใหญ่ ชาวมุสลิมจะกลายเป็นพลเมืองชั้นรองไม่วันใดก็วันหนึ่ง เขาจึงยืนยันว่ามุสลิมควรมีประเทศเป็นของตนเอง ประเทศที่ภายหลังจะชื่อว่าปากีสถาน ความคิดนี้ทำให้เกิดรอยร้าวที่ไม่อาจถอยหลังกลับได้อีกต่อไป และอังกฤษเลือกวิธีที่เร็วที่สุด แบ่งมันออกเป็น2ประเทศ แต่ใครจะเป็นคนลากเส้นพรมแดนขนาดยักษ์ เส้นที่กำหนดชีวิตของผู้คนกว่า400 ล้าน อังกฤษเลือกชายคนหนึ่งเชอริล แรดคลิฟทนายหัวดีสุภาพเรียบร้อย แต่อย่าพยายามหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงถูกเลือก เพราะแม้แต่ตัวเขาเองก็คงไม่เข้าใจ เขาไม่เคยมาที่อินเดีย ไม่รู้ภาษา ไม่รู้ว่าคนกลุ่มไหนอยู่ตรงไหน ไม่รู้ประวัติเมือง ไม่รู้ภูมิศาสตร์ แต่เขาได้รับภารกิจว่าขอเส้นพรมแดนภายใน5 สัปดาห์ 5 สัปดาห์เพื่อแบ่งอนุทวีปที่ซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แรดคลิฟนั่งวาดแผนที่ในห้องทำงานแคบๆที่เดลีท่ามกลางอากาศร้อน 40 องศา แผนที่เก่าๆวางเต็มโต๊ะ เขาต้องตัดสินใจว่าหมู่บ้านนี้จะอยู่ฝ่ายไหน แม่น้ำสายนี้ควรให้ประเทศไหน เมืองใหญ่ที่มีผู้คนหลายศาสนาอยู่ด้วยกันจะถูกยกให้ใคร เขาทำทั้งหมดนี้โดยไม่มีเวลาแม้แต่จะลงพื้นที่จริงๆ และที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คืออังกฤษสั่งให้เก็บเส้นนี้ไว้เป็นความลับจนถึงวันประกาศเอกราช นั่นหมายความว่าประชาชนทุกคนจะรู้ผลว่าพรุ่งนี้ตัวเองอยู่ประเทศอะไรพร้อมกันในวันเดียวเท่านั้น และวันนั้นก็มาถึงวันที่ 14-15 สิงหาคม ปี 1947 บนถนนมีธงใหม่ มีดนตรี มีผู้คนโบกไม้โบกมืออย่างมีความสุข อินเดียเป็นอิสระ และทันทีหลังเสียงเฉลิมฉลอง เส้นเรดคลิฟไลน์ถูกประกาศอย่างเป็นทางการ และผลกระทบแรกที่เกิดขึ้นเหมือนระเบิด ไม่มีใครพูด แต่ทุกคนรู้ว่าความวุ่นวายกำลังมา ผู้คนจำนวนมหาศาลตกอยู่ผิดฝั่งโดยไม่ทันตั้งตัว ชาวฮินดูและซิกที่อยู่ในพื้นที่ปากีสถานใหม่ต้องรีบย้าย ชาวมุสลิมในฝั่งอินเดียต้องรีบหนีขึ้นเหนือไปในปากีสถาน เมืองที่เคยสงบกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงในทันที ทุกคนกลัวว่าจะเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศใหม่ และจากนั้นความรุนแรงก็เริ่มต้นขึ้น ปัญจาบคือจุดที่เหตุการณ์รุนแรงที่สุด ที่นั่นฮินดู มุสลิม และซิกอาศัยปะปนกันอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกันมานาน หมู่บ้านที่ห่างกันเพียง1 กิโลเมตรอาจจะมีความเชื่อต่างกันโดยสิ้นเชิง เส้นของแรดคลิฟ
แบ่งเมืองลาฮอร์ไว้ในปากีสถานและตัดอมฤตซาร์ให้อยู่ในอินเดียทำให้ชุมชนซิกจำนวนมหาศาลถูกแบ่งแยกอย่างกระทันหันผู้คนตกอยู่ในความหวาดกลัวว่าจะถูกทำร้ายจากฝั่งตรงข้ามช่วงนี้เองที่ความรุนแรงปะทุขึ้นแบบไร้การควบคุมการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเริ่มต้นขึ้นทันทีชาวฮินดูและซิกจำนวนกว่า7 ล้านคนเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกชาวมุสลิมจำนวนเท่าๆกันเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกถนนทั้งสองทิศเต็มไปด้วยขบวนคนเดินขบวนม้าที่มีกระสอบผูกหลังและรถไฟที่แน่นจนคนแทบหายใจไม่ออกแต่ทุกเส้นทางเต็มไปด้วยความเสี่ยงกลุ่มติดอาวุธจากทั้งสองฝ่ายซุ่มโจมตีขบวนอพยพหมู่บ้านถูกเผาบางครอบครัวถูกฆ่าทิ้งกลางทางผู้หญิงจำนวนมากตกเป็นเหยื่อของความโหดร้ายเพราะความหวาดระแวงที่ก่อตัวขึ้นจนเกินควบคุมการแก้แค้นตอบโต้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกิดเป็นห่วงโซ่อันตรายที่ไม่มีทางออกเบงกอลทางตะวันตกเผชิญชะตาไม่ต่างกันการแบ่งแผ่นดินทำให้ครอบครัวที่เคยเดินไปมาหากันได้อย่างง่ายดายต้องแยกจากกันตลอดกาลชาวบ้านจำนวนมากไม่กล้าเดินทางไปยังเมืองที่เคยเป็นเหมือนศูนย์กลางการค้าของพวกเขาอีกเพราะตอนนี้มันกลายเป็นต่างประเทศไปแล้วแม่น้ำที่เคยหล่อเลี้ยงพื้นที่ทั้งหมดถูกแบ่งออกไปแบบไม่สนทิศทางน้ำทำให้บางพื้นที่เกิดภาวะขาดแคลนทันทีและในความโกลาหลนั้นมีสิ่งหนึ่งที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมืดในยุคนี้ก็คือรถไฟไร้ชีวิตหรือว่า Ghost Train การเดินทางโดยรถไฟกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสยองในยุคพาร์ติชันขบวนรถไฟจำนวนหนึ่งมุ่งหน้าไปยังปากีสถานถูกปล่อยเข้าสถานีด้วยสภาพที่ไม่มีผู้โดยสารที่มีชีวิตอยู่เลยแม้แต่คนเดียวทุกคนถูกฆ่าระหว่างทางภาพรถไฟเงียบเหล่านี้ถูกบันทึกอยู่ในความทรงจำของผู้คนหลายชั่วอายุคนนานจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานความโหดร้ายในยุคแบ่งประเทศไม่มีใครแน่ใจจำนวนผู้เสียชีวิตจริงๆบางคนบอก1 ล้านบางคนบอก2 ล้านบางคนบอกว่ามากกว่านั้นแต่ตัวเลขไม่สำคัญเท่าความจริงว่านี่คือโศกนาฏกรรมจากเส้นที่ถูกวาดด้วยดินสอ1 เส้นเท่านั้นหลังจากพรมแดนใหม่ถูกกำหนดการต่อสู้เพื่อแคชเมียร์ก็เริ่มแทบจะทันทีดินแดนบนเทือกเขาที่ทั้งอินเดียและปากีสถานต่างก็ต้องการเพราะเหตุผลทั้งทางยุทธศาสตร์ศาสนาและประวัติศาสตร์สงครามครั้งแรกเกิดขึ้นในปีเดียวกันจากนั้นก็มีครั้งที่2 3และยังคงมีอยู่ในปัจจุบันระหว่าง2ประเทศที่ตอนนี้ก็ต่างมีอาวุธนิวเคลียร์กว่า75 ปีผ่านไปและสคริปต์ไลน์ก็ยังทำงานของมันอยู่มันแบ่งครอบครัวแบ่งวัฒนธรรมแบ่งแม่น้ำแบ่งอดีตที่เคยมีร่วมกันและแบ่งอนาคตที่ยังไม่อาจรวมกันได้หลายคนถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นคำตอบอาจไม่ใช่เพราะความเกลียดชังของผู้คนแต่เพราะความเร่งรีบที่ไม่สนใจสิ่งที่อยู่ใต้เส้นบนแผนที่ความเร่งรีบของจักรวรรดิที่อยากจะกลับบ้านความเร่งรีบของการเมืองที่อยากจะปิดฉากความเร่งรีบที่ไม่เคยเงยหน้ามองชีวิตของคนธรรมดาที่อยู่ริมเส้นนั้นเลยพาร์ติชันไม่ได้แค่สร้าง2 ประเทศมันสร้างรอยแผลใหญ่ที่ยังคงเต้นอยู่ใต้แผ่นดินเอเชียใต้จนถึงทุกวันนี้และทุกครั้งที่ความตึงเครียดระหว่างอินเดียปากีสถานปะทุขึ้นโลกก็ยังเห็นเงาของเส้นนั้นอยู่เงาที่วาดด้วยดินสอเพียงเส้นเดียวโดยชายคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้เลยว่าการลากเส้นนั้นได้แบ่งหัวใจของทั้งทวีปออกเป็น2 ซีกตลอดกาล